เมจิ บัลแกเรียสวัสดีนะคะแล้วก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รู้ไส้รู้พุงกับเมจิ บัลแกเรียเป็นรายการที่จะมาทำให้คุณนะคะรู้เรื่องของไส้ผ่านผลสำรวจโพลเพราะว่าจริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่าไส้มันมีความมหัศจรรย์มากมายเลยนะเพราะว่าจริงๆถ้าเราเอาไส้ออกมาเนี่ยมันยาวได้ถึงแบบเกือบ10 เมตรเลยนะแล้วถ้าเขาบอกว่าถ้าเขาเอาผนังลำไส้ออกมาคลี่นะมันจะได้ขนาดแบบสนามเทนนิสเลยนะจริงปะเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ในท้องของฉันก็คือมีพาราดอนสี่ชาพันเหรอดอกกระดานในอุดมโชคพี่บอลแป๊บนึงคุณยายจะมาเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะในแขกรับเชิญของเราปอจิมมี่น้องจีและเจนนิฟานาเรื่องไส้อาจจะไม่ไหวแต่ถ้าเรื่องหัวใจเนี่ยผมถนัดครับเรื่องไส้เหรอครับโอ้โหบอกได้เลยว่าจิบจิบฮะเพราะว่าอวัยวะทุกส่วนในร่างกายผมรู้ดีทั้งหมดตั้งแต่หัวจรดเท้าครับเนี่ยหรอโมไปงั้นแหละลงสนามจริงทีไรนะแพ้ผมทุกทีเรื่องไส้นี่ถนัดมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นไส้หมูไส้ไก่ไส้ปลาไหลไส้นกไส้จิ้งจกไส้ตะขาบไส้ตะภาพไส้งูไส้ปลาบูไส้แย้แล้วก็ไส้แกด้วยอยู่ในรู้ไส้รู้โพลเนี่ยต้องพูดถึงเรื่องไส้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วลำไส้ของเราเนี่ยสำคัญมากเขาก็บอกว่าถ้าลำไส้ดีเนี่ยมันจะส่งผลกับระบบต่างๆในร่างกายให้ทำงานดีไปด้วยโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์เพราะว่าลำไส้เขามีระบบประสาทเป็นของตัวเองนะจ๊ะเธอหรอก็ถึงมีคำพูดที่บอกกันไปว่ากู๊ดกัตกู๊ดมูดลำไส้ดีอารมณ์ก็ดีไปด้วยพวกคุณนี้มีความเชี่ยวชาญดูแลเรื่องของลำไส้ของคุณยังไงบ้างอ่ะคือตั้งแต่ตอนเด็กอ่ะพ่อกับแม่บังคับให้ไปนั่งอึตอนเช้าคืออาบน้ำเสร็จเราต้องอึเสร็จแล้วถึงจะได้ไปกินข้าวอย่างนี้มันถือว่าเป็นการบังคับลำไส้ปะก็เรียกว่ามันเป็นบาวแฮบบิตมันก็เป็นพฤติกรรมเนาะมันเป็นพฤติกรรมของลำไส้ถ้าพฤติกรรมของลำไส้เรามันแบบเขาเรียกว่าคงที่สม่ำเสมอมันก็จะทำให้สุขภาพของลำไส้เราดีก็คือมันทำให้แบบชำระล้างร่างกายข้างในไปด้วยเพราะว่าตื่นมาเราก็อาบน้ำถูกไหมเราก็ต้องอาบน้ำลำไส้เราด้วยแต่มันเรื่องจริงพี่ซีราคาพี่ซีของซีเหรอถ้าปกติซีจะกินน้ำ1 แก้วตอนเช้าก็คือดื่มก่อนเลยเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ล้างแบบพวกลำไส้ล้างท้องคือให้เราได้แบบไปแบบถ่ายมันเกี่ยวกันไหมทุกวันที่พี่กินหลังจากดื่มน้ำไปสักแป๊บนึงพี่จะรู้สึกว่าพี่อยากถ่ายเอางี้คือลำไส้เราจะทำงานมากที่สุดเลยนะคือ15 นาทีหลังจากการกินมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ว่าเราเวลาเราทานอาหารอะไรไม่เกิน 15-20 นาทีเราจะเริ่มรู้สึกว่าอยากเข้าห้องน้ำแม้แต่น้ำเปล่ามันก็ทำให้ลำไส้ทำงานก็กระตุ้นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้แหละจะได้มาดูกันว่าลำไส้กับอารมณ์เนี่ยเขาทำงานสัมพันธ์กันอย่างไรแบบนี้ซึ่งอันเนี้ยดิฉันรู้สึกว่าลำไส้ที่ทำงานดีไปนิดทางเมจิบางทีบอกว่าถ้าคุณแบบลำไส้ดีและอารมณ์ดีไปท้องผูกเมื่อเถอะค่ะหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้ลำไส้ของเราทำงานได้ดีและส่งผลให้อารมณ์ของเราดีด้วยนั่นคือการเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีซึ่งทำได้ง่ายๆเลยนะคะนั่นก็คือการดื่มนมเปรี้ยวเมจิ บัลแกเรียไลท์นั่นเองเพราะเขามีจุลินทรีย์ที่ดีนั่นคือ LB81 เนี่ยจะช่วยปรับสมดุลลำไส้นะคะทำให้ขับถ่ายสะดวกแต่ที่น่าสนใจก็คือเมจิ บัลแกเรียเนี่ยเขามีงานวิจัยซึ่งวิจัยออกมาแล้วพบว่าการทานจุลินทรีย์ดี LB81 อย่างต่อเนื่องเนี่ยจะช่วยลดความเครียดลดอาการหงุดหงิดหรือความรู้สึกไม่สบายตัวจากปัญหาท้องผูกอีกด้วยนะคะดื่มมันได้ดื่มบ้างไหมการเดินทางไปต่างประเทศอย่างเงี้ยหรือว่าการขึ้นเครื่องบินมันหาจุลินทรีย์ที่ดีๆกินยากเพราะฉะนั้นการพกเมจิ บัลแกเรียไประหว่างการเดินทางด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีกับลำไส้เราเหมือนกันเนาะก็เหมาะสำหรับคนที่มีอะไรแต่เดินทางบ่อยๆชีวิตที่ช่วงนี้แบบเห็นว่าออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งมากคือเราเป็นคนที่รักสุขภาพเราก็จะเลือกสิ่งที่รู้สึกว่าน้ำตาลน้อยไขมันน้อยแล้วมันจะช่วยให้แบบส่งผลแบบลำไส้เราที่แบบปรับสมดุลให้มันดีด้วยคนนี้จริงๆรู้จักพี่เจนนี่มานานจริงๆเขาเป็นคนดูแลสุขภาพอย่างแบบบ้าคลั่งมากนะจริงกลัวตายไงกลัวตายเร็วใช้ชีวิตดีก็เลยแบบชอบดูแลสุขภาพมากอะไรอย่างนี้แล้วมันรู้สึกว่าแบบเวลาเราไม่ได้ถ่ายไม่ได้อึแต่มันแบบมันอึดอัดยายมันทุกคนเข้าใจมันจะแน่นท้องแน่นท้องจนแบบท้องเราจะตึงๆเลยหนูก็เลยแบบชอบแบบหาอะไรดื่มอะไรอย่างเงี้ยกินแล้วขับถ่ายไงทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องของลำไส้และการขับถ่ายกันอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้สนุกสนานแน่นอนนะคะมาพูดถึงการออกกำลังกายกันบ้าง
นอกจากจะรู้เรื่องของไส้แล้วทุกคนจะต้องแข่งขันและเดาคำตอบในโพลของเราด้วยนะคะ ครับผม ในเมื่อเรานั้นเชิดชูแล้วก็รักใคร่ LB81 เป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นโพลของเราเนี่ยก็เลยจะมีอันดับ 8 ถึงอันดับที่ 1 ซึ่งผู้ที่ชนะเนี่ยไม่ได้ว่าจะภาคภูมิใจไปเปล่าๆปรี้ๆนอกจากสุขภาพดีแล้ว สุขภาพใจดีแล้ว สุขภาพบุญของคุณก็จะดีด้วยนะเพราะคุณจะมีสิทธิ์ในการมอบเงินรางวัลให้กับมูลนิธิที่ตัวเองเลือกไว้มูลค่า 10,000 บาทเลยนะจ๊ะเธอคนแพ้คุณจะต้องถูกลงโทษด้วยนะ โอ้ เราจะเอาคุณไปใส่ตะกร้อให้ช้างเตะนะคะ ในพเนียด จริงเหรอเนี่ จั ย งหวัดอยุธยาบ้านของน้องซี เราหา นะคะ ทางไม่ทันค่ะ เหรอคะ คนแพ้จะให้ยืนแล้วให้ผู้ชนะเตะขาพับค่ะ บ่อยมากเดี๋ยวก่อน ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนการแข่งขันแล้วนะคะเปลี่ยนการแข่งขันคุณเจนนี่จะต้องชนะเพื่อนำเงิน 10,000 บาทนะคะมาต้อมสตูดิโอของเรานะคะเพื่อที่บอกวันนี้เราพูดถึงเรื่องของกูดกัดกูดมูดเป็นเดี๋ยวเริ่มวอร์มอัพด้วยเรื่องของกูดมูดกันดีกว่า กับวอร์มอัพโพลของเราค่ะ วอร์มอัพโพ สิ่งที่ทำให้เรานั้นรู้สึกดี ก็มีหลากหลายอย่าง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมันทำให้เรารู้สึกดีได้หมด วันนี้เนี่ยมีอย่างหนึ่งซึ่งรู้สึกว่ามันจะเชื่อมโยงกับอารมณ์ดีของเราได้เสมอนั่นก็คือเรื่องของกลิ่นนั่นเองอย่างน้องเจนนี่เนี่ยเคนายเนี่ยเขาก็สอนอยู่ในวิชาที่หนูต้องเรียนค่ะ มันต้องดม เราสามารถแยกออก มันต้องแยกออก เราไปสำรวจพนักงานออฟฟิศอายุ 25-30 ปี ค่ะ 100 คน เราไปถามเขาว่ากลิ่นอะไรที่เขาได้กลิ่นแล้วจะรู้สึกอารมณ์ดี เป็นผลสำรวจโพลของเราออกมา 8 อันดับตั้งแต่อันดับ 8 ถึง 1 คุณทายผลัดกันนะ แต่ละอันดับมันก็จะคะแนนลำดับลดหลั่นกันไป แต่ถ้าคุณตอบผิดคุณหยุดเกมทันที เมื่อกี้เราโอวานอยออกกันแล้วนะคะ คนที่ตอบคนแรกจะเป็นน้องซีเพราะฉะนั้นน้องซีคะ ครับผม ผลสำรวจ 100 คน 8 อันดับ กลิ่นอะไรทำให้อารมณ์ดี ผลไม้ครับ กลิ่นผลไม้โอ้ยตื่นเต้นอะไรกันเดินนะบ้าผลไม้นะครับ อันดับที่ 5 ค่ะ4 คะแนนนะ เจนนี่ค่ะ อันนี้เนี่ยหนูเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานเลย และหนูก็เชื่อว่าทุกคนเป็นเหมือนกันนะคะ เราเชื่อว่าทุกครั้งที่เราได้กลิ่นเนี้ยมันจะอารมณ์ดีมาก นั่นก็คือกลิ่นเงินค่ะ กูตอบจริงใช่ไหม อ๋อไม่ค่ะนี่พูดว่าสิ่งกลิ่นที่ฉันชอบเฉยๆค่ะ ตอบค่ะ เทียนหอมค่ะ เทียนหอม ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะเป็นกลิ่นไม้หอม ไม้หอม เทียนหอมเนี่ยมันจะใส่กลิ่นทำให้อารมณ์ดีนะอาจจะเป็นแบบพวกกลิ่นกำยานยูคาลิปตัสซีด้าไม้สนหรือว่ากลิ่นที่น้องเจนี่อาจจะถนัดหรือว่าคุณเคยได้ยินนะก็กลิ่นไม้จันทร์อันดับ 1 ยังเหลือ หมอค่ะ กาแฟ ก็โอ้โหยเป็นคำตอบที่น่าสนใจมากเป็นการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของเราได้ดี กาแฟ อันดับที่ 4 เลยพี่ทีค่ะ น้ำหอมได้ไหม กลิ่นน้ำหอมจะทำให้อารมณ์ดีก็น่าสนใจ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ตายแล้ว หนูหยุดไปที่ 4 คะแนนนะ 4 คะ คะแนนครับ น้ำหอมด้วยความที่บางครั้งมันอาจจะทำให้เกิดกลิ่นฉุนได้ อ่า ไปเจนนี่ หนูเคยได้ยินมานะคะ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยเวลาได้กลิ่นนี้ปุ๊บมันจะทำให้เราหลับง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและมีความสุข กลิ่นตำรวจเหรอคะ กลิ่นตำรวจ กลิ่นของคนรักกลิ่นของแฟน กลิ่นแฟนซึ่งตอบโดยคนไม่มีแฟนนะคะอ่ะกลิ่นแฟน อันดับที่ 7 ค่ะจริงๆอย่างที่ตอบเลยเป็นความรู้สึกที่ได้กลิ่นแล้วมันปลอดภัยและเป็นกลิ่นที่คุ้นเคย ค่ะ หมอคะตอนนี้เจนนี่คะแนนนำไปแล้วนะ อยู่ที่ 9 คะแนนหมอยังมีสิทธิ์ ผมเชื่อว่าอันนี้ทุกคนเคยซื้อแล้วก็เคยพก หุย
ยาดม ได้กลิ่นแล้วมันอารมณ์ดีมันสดชื่นแล้วมันหายเวียนหัวเป็นคำตอบที่ดีมาก ไม่เมค่ะไปดูมาว่าอันดับอื่นๆเป็นอะไร ถ้าดอกไม้อ่ะ เดี๋ยวมาอยู่อันดับที่3 โอ้ อันดับ 8สำหรับชาวออฟฟิศนะ ชาเหรอ ถูกต้อง หรอ กลิ่นมัทฉะชาเขียวเราไม่เข้ารู้สึกอารมณ์ดี อันดับที่ 6 นะ อันนี้สิ ไม่น่าเชื่อ คุณยายใบ้ให้เลยว่าคล้ายๆ กับได้กลิ่นแฟนแหละ มันเป็นความผูกพัน กินสัตว์เลี้ยงปะคะ กลิ่นสัตว์เลี้ยงค่ะกลิ่นสัตว์เลี้ยงค่ะหลายคนแบบรู้สึกว่าได้กลิ่นแบบได้กลิ่นน้องแมวได้กลิ่นสุนัขอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันดึงความทรงจำมานะครับซึ่งอันนี้เราถามพนักงานออฟฟิศถ้าเราไปถามทางพนักงานทำปศุสัตว์ ว่าจะ หรือกลุ่มสัตวแพทย์ตอนหมู อันนี้ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในโพลแต่เชื่อไหมว่าพนักงานออฟฟิศที่เราไปทำโพลมาเขาตอบว่ากลิ่นอะไรทำให้เขารู้สึกดีที่สุดรู้ไหมนั่นคือกลิ่นนี้ค่ะ กลิ่นฝนค่ะโอ้ แต่แล้วลูกไปเลย ที่เขาตอบกลิ่นฝนเนี่ยเพราะว่ามันทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่น มันเป็นกลิ่นที่มาพร้อมกับความเย็นน่ะ relax relax วันนี้คือวอร์มอัพโพลของเราในรอบแรกนะคะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเจนนี่ได้ไป 9 คะแนนหมอจิมมี่5 คะแนนแล้วน้องซี4 คะแนนนี่เป็นแค่รอบวอร์มอัพนะคะเพราะฉะนั้นเราไปสู่ช่วงถัดไป ซึ่งจะเป็นการชี้เป็นชี้ตายของการแข่งขันในครั้งนี้กับรอบเมนโพล เมนโพ รอบนี้จะเพิ่มความตื่นเต้นขึ้นมาในดนึงเพราะเราจะมีเครื่องจำกัดการตอบให้พวกคุณด้วยผลัดกันตอบเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าใครตอบมาแล้วมันไม่ได้อยู่ในโพลคุณจะต้องเอามือปล่อยเชือกนะ และรีบคว้าให้เร็วที่สุด ค่ะ ใครที่ปล่อยเลอะๆเทอะๆจนถาดนั้นตกลงมาบนหัวถือว่าจบเกม อุ้ย จะต้องจัดหาลำดับการตอบกันก่อน ค่ะ ครับผม เลข 81 เป็นเลขที่พวกเรารักใครมาก เพราะมาจาก LB 81 ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ดี ค่ะ ซึ่งจะช่วยสร้างบาลานซ์และสมดุลในลำไส้ของเราใช่ไหม ครับ เพราะฉะนั้นในมือของคุณจะมีนาฬิกาจับเวลานะคะ เมื่อที่ฉันให้สัญญาณแล้วให้คุณกด start คุณจะต้องหยุดเมื่อคุณรู้สึกว่ามันถึงเลข 81 ซึ่ง 81 ที่ว่าไม่ใช่ 81 วินาที เป็น 81 วัน ว่าจบ นะคะ81 วิก็พอ 81 วิก็พอ 81 วิ พร้อมแล้ว 1 2 81 นะให้อยู่ที่ 81 นะ รู้ โอเค รู้ กดเวลาค่ะ ทุกคนกดปิดเวลาหมดแล้วใช่ไหม ครับผม โอเค เรามาดูของพี่เจนนี่ก่อน จดเวลาไปที่ 60 วินาที ถือว่าค่อนข้างหลอยโถ้วยนะคะหมอนะคะ กดหยุดที่ 1 นาที 19 วิ79 วินาทีลาดไป2น้องซีนะคะ หยุดไปที่ 1 นาที 21 วินาที นั่นแปลว่านี่คือ 81ป่ะ 81 วินาทีเป๊ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะลำดับการตอบนะคะน้องซีหมอจิมมี่แล้วก็เจนนี่นะคะจะเข้าประจำที่เลย เมื่อสักครู่เราได้ว่าในเรื่องของกูดมูดไปแล้ว มาถึงเรื่องของกูดกัดกันบ้างดีกว่า มันเกี่ยวข้องกับรูทีนในชีวิตประจำวันของเรานี้แหละ หลายๆคนตื่นมาเราก็จะดูแลร่างกายในส่วนต่าง ค่ะ ๆไม่ว่าจะเป็นใบหน้าของเราล้างหน้าล้างตาล้างขี้ตาล้างขี้หู เล็บกับฟัน ตัดเล็บแต่หลายคนเนี่ยลืมดูแลส่วนหนึ่งของร่างกายโดยเฉพาะลำไส้ อ่า เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไร เพื่อทำให้ลำไส้ทำงานได้ดี อันเนี้ยเป็นโพลนะ เป็นความรู้สึกนึกคิด ค่ะ ของผู้ที่เราไปสำรวจสมมติเราร่ำเรียนมาแล้วพบว่าไม่จริงนะ ไม่รู้ ไม่รู้ เพราะอันเนี้ยเป็นโพล8 อันดับตั้งแต่อันดับ 8 ถึงอันดับที่ 1 พี่จีคะเริ่มก่อนเลย คนทั่วไปทำอะไรเพื่อให้ลำไส้ทำงานได้ดีคะ ดื่มน้ำครับ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำครับ มันเป็นเรื่องเข้าใจได้มาก ๆ อันดับที่ 2 ค่ะโอเคดื่มน้ำบ่อย ๆ หมอค่ะ เดินครับ เดิน อันดับที่ 4 ค่ะ เดินหรือออกกำลังกายการออกกำลังกายหรือการเดินมันก็จะช่วยทำให้แบบย่อยอาหารเดี๋ยวทำให้ระบบทั้งหมดมันทำงานได้อย่างแข็งแรง น้องเจนนี่ค่ะ แน่นอนว่าเวลาลำไส้เนี่ยเราต้องนึกถึงเกี่ยวกับพวกอาหารใช่ไหมครับ เราก็ต้องกินอาหารที่ดีและหนึ่งสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยกินแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็ลำไส้ดีก็คือดื่มนมเปรี้ยวค่ะ ดื่มนมเปรี้ยวไง ถูกค่ะ
โดยเฉพาะนมเปรี้ยวอะไรคะ เมจิบัลแกเรียนไลท์ค่ะ ถูกต้อง เพราะเขามี LB 81 ถูก ค่ะ ต้องนะคะ ของดิบของดีแบบนี้ ค่ะ อันดับ 3 ค่ะ เอาล่ะกลับไปที่น้องซีค่ะ กินผลไม้ครับกินผลไม้ครับ ผลไม้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนทาน ค่ะ หลายคนทานเพื่อให้มันเกิดการย่อยด้วยไฟเบอร์ก็น่าสนใจมาก อันดับที่ 7 ค่ะ โอเค ผลไม้นี่จริงๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการ ค่ะ ให้แบบร่างกายนั้นขับถ่ายได้ดี อย่างเมจิบาเกเรไลท์รสเวรี่ฟรุตตี้นี่ก็มีรสชาติของผลไม้ต่างๆ นานามากมาย หมอค่ะ นอนครับ เฮ้ย ลืมไปเลย อันดับที่ 6 ค่ะ ตอนนี้นะคะทางตัวผู้แข่งขันอยากจะปรบมือนะคะ แต่ลืมไปเลยว่าถ้าปรบมือแล้วถาดตกใส่หัวเป็นตลกคาเฟ่เลยนะคะ คุณเจนนี่ค่ะ หนูว่าคนที่อายุ 25-30 เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวเองกันสักเท่าไหร่ ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะทำเพื่อให้ตัวเองแบบดีขึ้นให้ลำไส้ดีขึ้นเนี่ยเขาจะใช้ทางลัดซึ่งหลาย ๆ คนทำกันนั่นก็คือการกินอาหารเสริมหรือวิตามินเสริมจำพวกแบบโปรไบโอติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานอาหารเสริม พวกโปรไบโอติก เสริมจมูกค่ะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับลำไส้ยังไงคะคุณ มันก็หายใจสะดวกอากาศเข้าไปลำไส้ได้ดีค่ะ ไม่น่าใช่นะครับ อยากให้หันไปนางมองกับคุณจิมมี่ที่ฟังแล้วก็ทอดสายตาด้วยความอะไรอาวรณ์อาหารเสริม ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะกดสถานนะคะ คุณเอามือยืนขึ้นมานะคะ ไปค่ะว้าน้องตีค่ะ ผักนี่ได้ไหม ผัก ผัก เพราะมีผลไม้แล้วก็อาจจะต้องมีผัก มีผัก อันดับที่ 1เลยอันนี้เป็นความคิดเห็นนะ เป็นโพลของชาวอาทิตย์เยอะเลยอีก2 อันดับค่ะ หมอค่ะ ดิฉันใบ้ให้นิดละกัน อันที่ผ่านมาเนี่ย5 อันดับเนี่ยมันเป็นเรื่องของว่าทำอะไรใช่ไหมอีก 2 อันเนี่ยมันเป็นเรื่องของไม่ทำอะไร อย่างนี้ ไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ไม่มีค่ะ หมอ ไม่กินเผ็ดค่ะไม่กิน เอ เผ็ด ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นคุณเจนี่คะ ครับ ปล่อยมือค่ะ ว้า ไปแล้วโอ๊ยไกลจังอ่ะ กลับไปที่น้องสี่ไม่อะไรดีจ๊ะ ไม่ขึ้นต้นด้วยไม่เหรอครับ ต้อง เอ่อไม่รู้ครับ ไม่รู้แต่ว่าไม่รู้ ไม่รู้ ปรากฏมีค่ะ ไม่รู้ ไม่มีค่ะนี่ปล่อยมือค่ะ รอบที่ 1 ของคุณ ไม่ทานดึก ไม่กินดึก ไม่งั้นมันลำไส้มันไม่ย่อย ไม่กินดึกเป็นคำตอบที่ดีมากนะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ หมอปล่อยมือค่ะ คุณเจนนี่คะ สิ่งที่หมอตอบมามันควรจะมีทุกอย่างเลยแต่มันกลับไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนี้บอกมาอาจจะแค่ตกโพล อุ้ยถ้ามีคำว่าไม่ปุ๊บมันก็จะแบบอาจจะเป็นเรื่องของการไม่อดอาหารเป้าขา เรียกว่าไม่ปล่อยให้หิว ถูกต้อง ไม่มีค่ะ ใบให้อีกนิดหนึ่งดิฉันได้พูดไปตั้งแต่ต้นแล้วเนาะว่าลำไส้นั้นมันมีผลต่อทั้งเรื่องของร่างกายและมันยังมีเรื่องของอะไรอย่างอื่นด้วย อ๋อหนูรู้แล้วค่ะห้ามหนูมาตอบเลยค่ะ ผมน่าจะตอบก่อนพี่เจนนี่ ติมมี่ อย่าทานของดองหรอก ไม่กินของหมักดอง ไม่มีค่ะพี่สีปล่อยมือค่ะ จิมมี่พี่ขอล่ะ พี่อยู่ใกล้ที่สุดจิ ไม่ มี่ เครียด ฉันจะตอบแล้ว ก็เป็นไปได้เรื่องที่บอกว่าถ้าร่างกายมันเครียดท้องมันปั่นป่วน ไม่เครียดมีหรือเปล่า อันดับแปด มันไม่เครียดไปแล้วมันเหลืออะไรน่ะ กินผักดื่มน้ำบ่อยกินโยเกิร์ตนมเปรี้ยวออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอกิน
ผลไม้ลำไส้จะได้ดีเหรอคะ ใช่ เฮ้ยอะไรอ่ะ ค่ะคุณเจนี่นะคะค่ะไม่อะไรดีคะ ไม่ยุ่งได้ไหมคะ แต่ยังเกี่ยวกับใบหรือลดหรือห้ามใช่ไหมคะ ใช่ ห้ามอัน ไม่อันอุจจาระมีหรือไม่ มีดิมีหน่อยมี อันดับห้า ไม่ได้ดีใจเสียวเสียกลัวเฮ้ย นี่ทำได้ดีนะถือว่าตอบได้ครบนะคะแล้วทุกคนมองข้ามกันไม่อันอุจจาระมากเลยอ่ะไม่คิดจะตอบไม่คิดถึงเลยอ่ะ ทั้งหมดทั้งปวงจริงๆเมื่อกี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโพลนะที่หลายๆคนก็ตอบแต่ว่าจริงๆแล้วบางอันเนี่ยก็มีทั้งแบบถูกเลยก็มีบางอันอาจจะต้องระมัดระวังบ้างก็ดีอย่างเช่นเรื่องของการทานผักเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าผักทุกชนิดจะดีต่อลำไส้มันจะมีผักบางอย่างที่อาจจะทำให้เกิดแก๊สหรือกรรมฐานรอบนี้นะคะพี่จีทำไปได้ 17 คะแนนหมอทำไปได้ 9 คะแนนและเจนนี่ทำไปได้ 10 คะแนนจนมีข้อหนึ่งที่น่าสนใจอ่ะเธอข้อออกกำลังกายไม่มีใครตอบ หมอตอบใช่ไหมที่บอกว่าเดินใช่ไหมคืออันนี้เรื่องจริงการออกกำลังกายเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ลำไส้เนี่ยมันได้ขยับขยื่นตัว มันเป็นการกระตุ้นไหม ถูกต้องไม่มีการออกกำลังกายอยู่อย่างหนึงบางท่าของเขาเนี่ยมันมาเพื่อทำให้ขับถ่ายและลำไส้ทำงานได้ดีนั่นคือโยคะค่ะวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะจะมาสอนพวกเราแบบง่ายๆด้วยนะคะเรียนเชิญครูเบียร์จากสุขสบายโยคะค่ะครูค่ะโยคะมีส่วนช่วยกับการทำงานลำไส้ยังไงอ่ะ เวลาที่เราฝึกโยคะเนาะเราจะทำท่าต่างๆ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนอิริยาบถได้หลากหลายนะคะ มีท่าที่เราได้ก้มตัวเนาะได้เอนตัวนะคะแล้วก็ได้แอนตัวด้วยเปิดยืดลำตัวด้านหน้าแล้วก็ได้บิดตัวซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยกดนวดช่องท้องของเรานะคะแล้วก็ให้เลือดมาเลี้ยงช่องท้องมากขึ้นทำให้ลำไส้ของเรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นด้วย แล้วระหว่างที่ทำท่าไปแล้วแตกออกมาค่ะ ทำอย่างไรให้ไม่เขินดีคะ ทำตัวเป็นปกติเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วหรอคะถ้าเกิดว่าดิฉันแตกฟาดหันไปมองหน้าเพื่อนอย่างนี้เลยได้ไหมคะโอ้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอครูเบียร์สอนพวกเราสักนิด เดี๋ยวจะสอนเป็นกลุ่มท่าที่ช่วยในการกดนวดช่องท้องค่อยๆลดตัวนอนราบนะคะ หลังเท้าวางราบได้เลย เท้าวางบนหน้าเพื่อนได้ไหมคะ ถ้าไปถึง ให้มือของเรานะคะ วางเอาไว้ข้างหน้าอกเนาะวางหน้าผากลงกดหลังเท้าไว้แล้วค่อยๆ ยกศีรษะยกอกลอยขึ้นมาค่ะ เวลายกพยายามหนีบข้อศอกนิดนึงแล้วยกตัวขึ้นมาเท่าที่ได้ จะเห็นว่าหน้าท้องของเราเริ่มกดนวดไปกับพื้น ทีนี้เวลาค้างท่าค่ะ เราจะเพิ่มด้วยการหายใจลึกๆยาวๆให้ท้องเราค่อยๆพองแล้วก็ยุบส่วนใครที่พอไปได้ต่อเนาะเราจะค่อยๆกดมือแล้วยืดตัวขึ้นมาค่ะเป็นท่างูยืดคลายความตึงบริเวณช่องท้องของเรา ตัดภาพมาที่ทางยิมนิจีนะคะทบคนตัวตึงหนึ่งอัตรานะคะ แล้วก็ค่อยๆคลาย ตัวตึงเลย คุณครูขาไม่เอาท่าคว่ำหน้าแล้วได้ไหมคะ หน้าหนูมันไปแปะอยู่ตรงนี้ลองพื้นมันเลอะลองพื้นมันเลอะอะค่ะ ทีนี้เวลานอนหงายก็สามารถนอนราบลำตัวลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ดึงเข่าข้างขวาเข้ามากอดขาอก ไม่รู้ซ้ายขวาอีกดิฉัน ขาขวาของเรานะคะดึงเข้ามาเอามือประสานเอาไว้ที่หน้าแข้งแล้วดึงเข้ามากอดเลย จะเห็นว่าหน้าขาของเราค่อยๆ มากดนวดช่องท้องด้านขวา แล้วทำเหมือนเดิมก็คือหายใจเข้าให้ถึงท้องค่ะท้องพองแล้วก็ยุบช้าๆสบายๆค่ะ What? ได้ผลแล้วนะคะ มีคนทำได้ผลแล้วเนาะ การเมื่อกี้ง่ายๆเนาะแต่ว่าให้มันมีชาเลนจ์สักนิดนึงดีกว่า อะไร ให้ทำตามเป็นธรรมดาไป วันนี้เราจะมาให้ออกกำลังกายแบบลายโยคะกันดีกว่าถ้าพร้อมแล้วนะคะครูเบียร์ค่ะจัดการน้องฟีกับเจนนี่ได้เลยค่ะ มาค่ะ โอ้ท่านี้เลยเหรอคุณครู โอ้ รอหูแนบพื้นที่มันจะได้ยินเสียง ให้ทำนะไม่ได้ให้ตบนะ ตรงไปอีกตรงไปอีก เจนนี่อยู่ไหนอะ ยายมา ข้าง ไป หน้าค่ะ ตรงไปอีกค่ะ ไอ้นี้เหมือนแบบคนแก่ขี้เมาอ่ะ อ๋อ อันนี้จะทำท่าแล้วเหรอ
หมอกับคุณยายเปิดตาพร้อมกัน1 2 3เฮ้ยถือว่าถูกไหม ไม่ถูก มือต้องกอดเข่าไว้ นี่ทำนี่ เป็นไรถ่ายแบบเลยถ่ายแบบ ขอโทษค่ะ หมอทำเหมือนกูค่ะ ถูกไว้ ท่านี้จะช่วยให้ลำไส้มันทำงานได้ดีขึ้นอย่างไรคะ จริงๆท่าบิดตัวหลักๆ จะเป็นท่าที่ช่วยกดนวดช่องท้องกับลำไส้เนาะเวลาที่เราบิดตัวตรงบริเวณหน้าท้องช่องท้องของเราก็จะโดนบิดเหมือนเป็นการกากเลือดไว้สักครู่หนึ่งแล้วเวลาที่คลายเนี่ยเลือดก็จะค่อยๆไหลเวียนมาเลี้ยงช่องท้องมากขึ้น โอเคก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวช่วยในการย่อยอาหารคุณเบียร์สามารถที่จะไปทำตามกันได้วันนี้ขอบคุณครูเบียร์เป็นครูเบียร์นะคะ ขอบคุณค่ะ ครูเบียร์ค่ะ โอ้เมื่อกี้ก็ได้ขยับตัวกันไปแล้วเรียกเหงื่อกันไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากดื่มอะไรแบบสดชื่นได้สิคะเพราะว่าคุณยายมีนมเปรี้ยวเมจิบาเกรไลนมเปรี้ยวเจนหน่อยมาให้ทุกๆคนได้ดื่มหลังออกกำลังกายกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่อยู่ในโฟมเหมือนกัน ค่ะ เพราะเขามีจุลินทรีย์ดี LB81 เป็นจุลินทรีย์สายพันธุ์แท้จากบัลแกเรีย ประเทศที่ขึ้นชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของโยเกิร์ตนะครับ ช่วยปรับสมดุลของลำไส้ เพิ่มประสิทธิภาพการขับถ่ายได้ดี ใครที่เริ่มหันมาดูแลสุขภาพต้องลองเลยนะครับอันนี้ ใช่แล้วครับ นอกจากจะช่วยเรื่องลำไส้แล้วนะครับ ยังตอบโจทย์สายเฮลตี้ด้วยครับ เพราะว่าไขมันต่ำนะครับ แล้วก็น้ำตาลน้อย แต่ยังอร่อยกลมกล่อมนะครับเขามีให้เลือกถึง 2 รสชาติเลยนะครับผมทั้งรสออริจินอลแล้วก็รสเวรี่ฟรุตตี้อร่อยทั้งคู่เลยครับ จะบอกว่าเนื้อเบาดื่มง่ายเฟรชมากด้วยนะคะ หลังออกกำลังกายนี่เหมาะสุดๆเลย สดชื่นแถมช่วยเรื่องขับถ่ายสะดวกด้วยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใครที่อยากจะสัมผัสความเบาสบายท้อง แต่ว่าได้ประโยชน์เต็มๆ ไม่เบาแบบนี้นะคะ สามารถไปหาซื้อนมเปรี้ยวเมจิบาเกเรไลท์มาลองดื่มได้เลย ที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศเลยนะคะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้เนี่ยได้รู้เรื่องของโพลแล้วก็ความรู้ดีๆเกี่ยวกับลำไส้ไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผู้ที่รู้ไส้รู้โพลได้ดีที่สุด2 รอบทำคะแนนออกมาได้ดีที่สุด แล้วก็จะเป็นตัวแทนมอบเงิน 10,000 บาทให้กับองค์กรการกุศลที่เขาเลือกด้วยนะคะ ซึ่งคนนั้นทำคะแนนไปได้ 21 คะแนน โอ้ และผู้นั้นก็คือราศีมังกรผิดรายการตีทวีนาครับผม เพราะฉะนั้นน้องซีขา 10,000 บาทน้องซีจะมอบให้องค์กรการกุศลไหนดี มอบให้กับที่มูลนิธิมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ได้เลย อนุโมทนาบุญด้วย อนุ นะ โมทนาบุญด้วยครับอ อ่ะ นุโมทนาบุญด้วย วันนี้นะคะ รู้ไส้รู้โพลแล้วก็ได้รับรู้ถึงเรื่องราวดีๆนะคะของ LB81 ซึ่งจะช่วยทำให้ลำไส้ของคุณนั้นมีสมดุล แล้วก็ทำให้ลำไส้ทำงานได้ดี พอลำไส้ทำงานได้ดีปุ๊บอารมณ์มันก็ดิบดียิ้มแย้มแจ่มใส แฮป นะ ปี้ คะเพราะฉะนั้นขอบคุณแขกรับเชิญอารมณ์ดีของเราทั้ง 3 ท่านนะคะหมอจิมมี่น้องซีแล้วก็เจนนี่ปานา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ทิ้งท้ายด้วยสโลแกนดูแลเรื่องของลำไส้กันหน่อยสิ เขาไม่รักก็ไม่เป็นไร ลองหันมารักไส้ไม่เจ็บเลยสักวันนะครับ ยกเว้นวันที่เราท้องผูกนั่นเอง ในไส้มีจุลินทรีย์ดี แล้วในใจหมาหมีมีสีหรือยังครับ นี่แล้ว ตั้งใจ ผู้หญิงเราก็จะฝ่ายอย่างนี้เนาะเกี่ยวกับความสวยความงาม ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะไส้ ถ้าไม่ดูแลไส้ ระวังจะงามไส้นะโรย แล้วฝากไว้นะคะระฆังดีไม่ตีก็ดัง แต่ถ้าไส้พักตีระฆังก็ไม่ช่วยอะไรนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะเมจิบาลแกเรียไลท์ที่ทำให้พวกเราได้มารับรู้ถึงเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับลำไส้กันขอบพระคุณมากๆนะคะและคนที่แพ้นะคะทำได้คะแนนน้อยสุด คุณจะต้องโดนลำไส้9 เมตรรัดตัวนะคะนั่นคือ คุณจิมมี่ค่ะ น้องซีจัดการ โยนกระทาไม่รู้อ่ะ จ้า